จังหวัดสระแก้วอารยประเทศตาพระยาไปบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลไปถึงอำเภอพุทธลิตตามชายแดนไปพอเข้ามาอำเภอสิรินธรโขงเจียมพระนครผลมามุกดาหารนครพนมในเวลา78 วันระยะทางเดินเฉลี่ยวันละ25 กิโลเอา25ไปคูณ78รวมแล้วได้1,950 กิโลอันนี้เอาวันละ25 กิโลหลวงตาที่ว่ามันจะมากกว่านั้นอยู่แต่ว่าเอาวันละ25 กิโลก็พอแล้วนะ1,950เนี่ยคนนี้ก็เป็นคนตามเดินตามหลายครั้งหลายหนวันนี้ก็ยังตามมาอีก2 วันเมียท่านคณะอนุโมทนากับท่านที่ร่ำมีศรัทธาเดินตามตักแดดตักลมอินแต่ตีมองก็มีบางคนและได้อะไรบ้างถ้าเป็นวัตถุของมันรองลดตามไม่ได้แต่สิ่งที่ไม่ได้ก็คือไม่มีตัวตนคือบุญกุศลอันนี้เราไปสร้างบารมีที่มานี้ก็เหมือนกันมาเพื่ออะไรญาติโยมก็จะคิดอยู่ในใจอยากจะถามเหมือนกันแต่ไม่กล้าถามหลวงตาก็จะตอบให้ฟังคือความประสงค์จุดประสงค์ของหลวงตาก็คือปรารถนาจากจะให้ญาติโยมรู้จักการทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาอันนี้ประการแรกมันมีอยู่2 ประการการให้ทานก็คือเหมือนที่หลวงตาเดินมาวันนี้แหละญาติโยมก็เอาน้ำขนมนมเนยน้ำโภชนาอาหารมาถวายหลายคนหลายท่านอันนี้ก็แสดงว่าท่านรู้จักการทำบุญให้ทานแต่บางคนไม่เคยให้ทานเห็นเพื่อนเดินมาถือน้ำมาถือขนมนมเนยข้าวน้ำโภชนาอาหารมารอรับสักการะบูชาดอกไม้ทูบเทียนกราบไหว้เห็นเพื่อนมาก็ถือน้ำมาตามเพื่อนมาถึงแล้วก็ไม่เคยให้ทานก็ไม่รู้จักการให้ทานพอมาถึงปั๊บให้น้ำก้อนหนึ่งมาวางข้างหน้าจะมีเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเดินออกข้างหน้าบอกว่าป้ายกน้ำขึ้นไว้นะน้ำขวดเดียวสิ่งไหนที่ยกขึ้นได้ยกรอเดี๋ยวลูกตามาก็โอเคได้ท่านก็จะรับเอาพอเจ้าหน้าที่บอกก็ยกขึ้นไว้อยู่ทีนี้ลูกตามาถึงปั๊บก็วางปั๊บเฉยลงมือเฉยลูกตาก็ไม่รู้จะรับยังไงก็แสดงว่าท่านไม่รู้จักการให้นะการให้ของให้ทานแก่พระข้าวต้มคือยกตะเกียงให้ท่านคือสิ่งที่มันยกขึ้นได้ก็ยกให้แมวรอดได้ข้างล่างนะนอกจากว่ามันหนักเกินแล้วค่อยจับไว้แล้วท่านก็จะรับเอาอันนี้แสดงว่าหลวงตามาถึงแล้วแสดงว่าท่านไม่ให้หลวงตาก็ผ่านไปก็มีนะบางคนแต่บางคนหลวงตาก็บอกว่าโยมแม่ยกขึ้นยกน้ำขึ้นยกของขึ้นเอาไว้ไม่รู้ไปจับอะไรจับผ้าจุฬาอันนี้บางคนนะอันนี้ก็ไม่รู้จักการให้จับน้ำไปจับอย่างอื่นก็มีบางคนไปจับโทรศัพท์มาไลฟ์สดก็มีส่งหลวงตาคนนี้อะไรว่าไม่ได้บุญว่าไม่รู้จักการให้บางคนไม่รู้จักกราบไม่รู้จักไหว้ก็มีการกราบการไหว้บางคนเหมือนกับเด็กเล่นน้ำกราบแปะเด็กเล่นน้ำเอานะอย่างนี้ก็มีแต่ว่ามันตามที่ว่าถ้ามันเจตนาดีแต่ว่าถ้าเป็นไปได้การกราบการไหว้ก็เหมือนกันเราต้องน้อมถึงคุณพระพุทธน้อมถึงคุณพระธรรม
น้อมถึงคุณพระสงฆ์กราบแล้วมีจิตใจอ่อนน้อมไปอ่อนโยนไปทำเป็นคนให้เรียบร้อยอ่อนโยนแต่อย่าอ่อนเออันนี้นะแข็งแกร่งแต่อย่าแข็งกระด้างอันนี้ถูกไหมโยมน่าจะเป็นอย่างนั้นอ่อนมันอ่อนโยนอย่าเป็นคนอ่อนเอถ้าแข็งแกร่งก็ดีแต่ว่าอย่าแข็งกระด้างเป็นคนนะทำอะไรให้มันน่าดูมันก็จะดูดีการกราบเหมือนกันบางคนก้มลงมือเหมือนกับเด็กเล่นน้ำนะตรงตาว่ามันดูไม่สวยต้องน้อมจิตใจเข้าไปถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันนี้จะได้บุญจิตใจของเราก็จะอ่อนโยนไปตามบุญกุศลมันก็จะเกิดขึ้นแก่ท่านอันนี้ขอฝากไว้อยากให้ญาติโยมรู้จักการให้ทานการให้ทานคือการสละสิ่งของตนแก่คนที่ควรให้ปันยิ่งให้ก็ยิ่งมียิ่งตนียิ่งจนอันนี้การให้ทานท่านจัดไว้3 ประเภทของที่เราจะให้ทานอย่างต่ำอย่างกลางอย่างสูงอย่างต่ำคือของที่เร็วกว่าตนบริโภคอย่างกลางเสมอกับตนบริโภคอย่างสูงยิ่งกว่าตนบริโภคดีกว่าของที่เราบริโภคอันนี้แล้วบางคนจะถามว่าการให้ทานแบบไหนทานอย่างไรถึงจะได้บุญเยอะถึงจะได้บุญมากหลวงตาตอบไม่ง่าย1ผู้รับทานก็สมมติว่าเป็นพระก็ต้องรับศีลบริสุทธิ์ของที่เราได้มาให้ทานก็ต้องได้มาด้วยความบริสุทธิ์หามาด้วยความสุจริตถ้าของได้มาด้วยความสุจริตพระก็ต้องศีลอันนี้ไม่ได้บุญถึงแม้จะได้ก็ได้น้อยนะถ้าพระศีลบริสุทธิ์แล้วคุณรัฐปฏิบัติดีศีลบริสุทธิ์ของที่เราได้มาก็ได้ด้วยความสุจริตอันนี้ทานก็ได้บุญมากเพราะฉะนั้นแล้วการให้ทานไม่ให้เลือกหรอกแต่ว่าดูตามเหตุตามผลตามเหตุตามปัจจัยถ้าเราจะรอพระอรหันต์เราก็ไม่มีโอกาสไม่มีเวลาให้ไปก่อนเหมือนกับให้คนยากคนจนอันนี้คือเราเจตนาดีเราให้เราก็ได้บุญอยู่แล้วทำอะไรถ้าจิตใจเราดีจิตใจเราเอื้ออิ่มมันก็เป็นบุญถ้าทำไปแล้วจิตใจสมองมันก็เป็นบาปการให้ก็เหมือนกันคือให้เขาคนที่ตกทุกข์ได้ยากเขาไม่มีกินเรามีแล้วแบ่งให้เราก็ดีใจเขาคนได้กินเขาก็ดีใจเราก็นึกถึงบุญคุณที่เราให้คนที่เขาได้กินด้วยสมมติว่าเราตกทุกข์ได้ยากเราไม่มีกินคนอื่นเขามาให้เราก็นึกถึงบุญคุณของท่านชาติไหนเราก็ปรารถนาพบอันนี้เขาเป็นบุญของเราเราก็นึกว่าชาติก่อนนั้นเราเคยให้ทานเราเคยให้คนยากคนจนชาตินี้เราตกทุกข์ได้ยากบุญกุศลที่เราทำนั่นแหละมันมาสนองมาตอบเราก็แสดงว่าได้บุญรับบุญของเราอันนี้การให้ทานมันจะเป็นก็ไม่ต้องเลือกนะใกล้ที่ไหนก็ทำที่นั่นถ้าจะรอพระอรหันต์หลวงตาก็คิดว่ามันก็ยังนานนะนานๆมันก็เจอทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวเนาะทำไปเลยทำจิตใจของเรามีความเมตตากรุณาวิตาอุเบกขาพระมนิหาร4ก็เกิดขึ้นในเราไม่ต้องรอนะเห็นพระเดินไปบิณฑบาตอยู่ในหมู่บ้านเราก็ทำไปเลยไม่ต้องรอว่าพระอรหันต์หรอกนะแล้วพระอรหันต์เราก็ไม่รู้ด้วยว่าท่านคนไหนเป็นพระอรหันต์บางคนจะพูดว่าคนนั้นเป็นพระอรหันต์คนนี้เป็นพระอรหันต์
หลวงตาจะถามว่าท่านเอาอะไรมาเป็นเครื่องวัดท่านจะได้รู้ว่าท่านคนนั้นเป็นพระอรหันต์คนนี้เป็นพระอรหันต์ใช่ไหมท่านเป็นหมอเขาก็ต้องมีเครื่องวัดว่าคนนี้เป็นไข้ถูกไหมเขามีประวัติวัดคนนี้มีความดันต่ำเขาก็มีเครื่องวัดแต่เราสิไปรู้ได้ไงท่านเป็นพระอรหันต์เอาอะไรมาวัดอันนี้เข้าใจนะถ้าท่านรู้ท่านก็ต้องเป็นพระอรหันต์ด้วยต้องตาตอบง่ายๆนะอันนี้นะไม่ต้องรอการทำบุญให้มีโอกาสมีเวลาทำไปเลยการทำความดีอุปมาเหมือนพระจันทร์ข้ามขึ้นการทำความดีนะเหมือนพระจันทร์ข้ามขึ้นพอมันเต็มดวงพระจันทร์เป็นยังไงสว่างทั่วโลกทุกประโยชน์คนอยู่ไหนก็เห็นหมดการทำความดีการทำความชั่วเหมือนพระจันทร์ข้างแรมพอสิ้นเดือนก็มืดบางคนติดคุกติดตารางถูกยิงเป้าก็มีเห็นไหมอันนี้ถ้ารู้แล้วก็เริ่มทำการทำความชั่วนะการทำความดีถ้ารู้แล้วมีโอกาสมีเวลารีบทำเพราะว่าชีวิตของคนเรามันไม่แน่นอนเพราะว่ามันเป็นของไม่เที่ยงบางคนตายแต่น้อยแต่นมบางคนตายแล้วตายแก่ก็มีอยากคิดว่าตนเองจะอยู่ได้100 ปีไม่ถึงหลวงตาเขาคิดว่าตัวเองไม่ถึงถ้ามีโอกาสมีเวลารีบทำอันนี้อย่าประมาทนะขอฝากไว้ทุกคนบางคนเพื่อนชวนไปวัดไปทำบุญบอกว่าไปเถอะแม่ยังไม่แก่แม่ยังไม่เท่าถ้าเท่าแล้วไปก่อนเถอะไม่ถึงการถึงเวลาเท่าตายก่อนแล้วเสียได้อะไรนะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสมีเวลารีบทำเอาการความดีข้อที่2ประการที่2เนี่ยการรักษาศีลรักษาอย่างไรการรักษาศีลคือทำให้จิตใจอันนี้ให้ผ่องใสสะอาดปราศจากความโลภความโกรธความหลงรักษาจิตใจเรียบร้อยการรักษาศีลทุกคนก็น่าจะรู้เนาะแต่บางคนมารับจากพระแล้วตอนเช้ามาใส่บาตรรับศีลจากพระไปถึงบ้านทำสิ่งที่ไม่ดีอีกแล้วเสียสัจจะเสียแล้วรับจากพระปานาอรินาทานมีพฤติกรรมกามุสาพูดเท็จลาอาดื่มน้ำเมาพอวันปีใหม่ก็รับจากพระแต่ไปที่บ้านเพื่อนเอายกแก้วให้ไปลองชิมอันนี้ก็หลงจะเลยเสียสัจจะปานาศีล5 ข้อนะถ้าแม่ฆ่าสัตว์อธินาทานถ้าไม่ขโมยลักของคนอื่นถ้าไม่ทำให้ผิดวิธีในกรรมมุสาถ้าไม่พูดเท็จเวลาถ้าไม่ดื่มน้ำเมารู้กันทุกคนแล้วตาคิดว่าศีล 5ก็ดีศีล 8ก็ดีศีล 10ก็ดีศีล 227ก็ดีศีล 5ศีล 8เป็นของฆราวาสของฆราวาสศีล 10เป็นของสามเณรศีล 227เป็นของพระพระตาคิดว่ามันมากเกินไปให้รักษาตัวเดียวรักษาที่ไหนตัวเดียวแล้วตาจะบอกให้รักษาใจตัวเดียวอันนี้จะง่ายถ้ารักษาได้ศีล 5 ข้อปานาถ้าไม่ฆ่าสัตว์ถ้าใจไม่อยากฆ่ามือก็ทำไม่เป็นอันนี้รักษาใจตัวเดียวเด้อนั่นปวดแล้วนั่งเป็นเดี่ยวปวดรถก็น้อยขาสัตว์เนาะปัจจัยเอาไว้ขามือกับขาพวกปีนเพราะฉะนั้นเราฝากไว้รักษาใจตัวเดียวข้อ 2อธินาทานถ้าไม่รักของผู้อื่นถ้าใจไม่อยากขโมยไม่อยากรักมันก็รักพวกปีนมือปีนพวกปีนข้อที่ 3ประพฤติผิดในกรรมการใจพวกอยากเห็นเมื่อไหร่พวกปีนแม่บอก
มันก็บ่เฮ็ดข้อที่สี่เข้าใจบ่อยากตัวไม่อยากพูดเท็จปากมันก็บ่ปิดเป็นบ่ข้อที่ห้าถือห้ามกินน้ำเมาเข้าใจบ่อยากกินเหล้าไปเสียวเราแม่โคมาให้ก็บ่กินอันนี้ว่าเพราะฉะนั้นแล้วขอฝากให้รักษาใจอย่างเดียวเด้อทุกสิ่งอย่างอันว่าเอาชนะใจเจ้าของได้ยกโป้เจ้าของโลดมีพุทธบัญญัติถ้าบัญญัติไว้มโนปุปังขมาธรรมามโนสีทามโนมายาทำทั้งหลายมีใจถึงก่อนมีใจเป็นใหญ่สำเร็จด้วยใจให้หนักก็แล้วแต่ขันใจถึงแล้วสำเร็จหมดยาของมโนสัญญามโนบ้างเพื่อเรียนหนังสือตั้งแต่เรียนได้เป็นครูได้บอกได้เป็นหมอเป็นพยาบาลได้เป็นตำรวจได้เป็นทหารแม่นบอกได้เป็นนายกเป็นนายอำเภอเป็นผู้ว่าราชการแม่นบอกเป็นด็อกเตอร์ว่าท่านผู้ตั้งใจเรียนไอ้ผู้ใดที่ข้านผู้นั้นก็ไม่ได้เป็นยังเลยบอกหาที่กับผู้คุ้มปากก็มีว่าไม่กี่ข้านใจมันก็เอาใครที่ตั้งใจทำตั้งใจเรียนเขาก็ได้สำเร็จผลออกมาก็คือเมื่อเดือนไม่บอกมันเป็นสั้นๆเพราะฉะนั้นแล้วจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเอาชนะใจเราได้สำเร็จยากคือเขาเกินกันคนตายยากขึ้นมากโอ้เขาสูงสำเร็จกันยากขึ้นการฟันใส่มันก็หอดมันก็ขึ้นพ้นไปหมดใจก็มันก็ถอยเราเถอะยางหอดหรอกมันนั่นก็อันยางก็มากเลยหลายกันแรงขึ้นรถก็มีว่าใจมันบอกหรือสั่งยังบอกบางทีรถเกิดหลายคนมันตามเบิ่งเอาไม่บอกมันเนาะเพราะว่ามันยางได้เนาะยางต้องแตกยางที่เราอันผู้ใจมันเอามันก็กัดฟันใส่ย่างก้นหนาไปดีหรืออะไรใครว่าออกมาเช็ดหนาว่าเพราะผ่านกับฝนตกห้ามหมดตามไม่ว่าเราที่หลายคนนั่นการเราตาเลยต้องเสียงหายใจเพราะผ่านกันคำว่าได้กันเราถือทักขึ้นมาย่างตามเราบางทีมันตดหลายคนขอโทษเด้อตดออกมาพึ่งคุยนั่งหลังดอดเลยต้องไม่ได้เน้นนี่แค่มองว่าที่ยังคือถอยหลังเป็นจดแสดงว่าจ้างหรือพวกเก้าหน้าจ้างถอยเลยมันเห็นอยู่ก็ได้อ๋อไปก็โน่นอกจากก็ซ่อมเดินอยู่แต่ว่าพวกเป็นดอกเพราะว่ากรรมฐานมันบ่เด่นข้อเป็นกรรมฐานมันเด่นข้อมันคุยยากหรอกมันขโมยเห็นย่างกรรมนี่เรื่อยๆแล้วธรรมดาคนเล่าเนาะการปฏิบัติมันยังว่าแน่นข้อข้อที่สามนี่ภาวนาที่ยังจะไก่ภาวนาการภาวนาคือทำจิตใจของใสสะอาดปราศจากความโลภความโกรธความหลงอันนี้ไปข้างหน้าแล้วจิตใจก็สิผ่องใสสะอาดโมโกรธก็หลงหรือแม้ว่าเคยโกรธคลายแต่มันก็คลายออกไปคลายออกไปหรือว่าโกรธคลายก็โอ้จากการให้อภัยกันว่าเป็นตากรุณาอันนี้นางภาวนาเป็นธรรมดาเนี่ยผลออกมาไปเรื่อยๆเห็นไปเรื่อยๆฉันมากเลยมันชีที่ว่าเป็นตากรุณาสงสารอันนี้อนุเคราะห์สงเคราะห์กันมันเป็นกุศลใครผู้ใดบ่เห็นกับบ่ฮู้นางภาวนานี่ผู้บางคนว่านางปรับ15 นาทีอยากเห็นมรรคผลนิพพานอันนี้ก็อยากหลายมันก็บ่เป็นเด้ออันว่าอยากก็บ่เป็นค่อยๆเฮ็ดไปคนมาบอกนะคุณตาว่าโอ้ยตานางภาวนาเป็นอย่างเป็นจิตใจทุกข์ฟุ้งซ่านรำคาญแท้คิดแนวนั้นคิดแนวนี้เอาคิดอย่างละโยมคิดทั้งครอบครัวคิดทั้งลูกทั้งหลาน
ทำภาวนาไปคิดแต่น้ำลูกน้ำหลานมันกอดว่าญาติแต่บ่หังบ่มีทางภาวนาใช่ครับบริกรรมพุทโธพุทโธก็อยู่น้ำพุทโธพุทโธอันว่าสัมมาอรหังก็อยู่ในสัมมาอรหังเว้าอยู่นั่นจมอยู่นั่นคิดอยู่ในใจคันว่ายุบหนอพังหนออันนี้อยู่ในอันมันก็เป็นสมาธิอันคือว่าอันนี้นั่งเป้าแบบไปคิดแต่ร่างพ่อว่าคิดแต่น้ำลูกน้ำหลานมันก็บ่สงบสักเทื่อบอกมันคือกันกับเป้าขี่จักรยานใหม่ๆขี่จักรยานใหม่ๆตอนแรกก็ล้มลุกคู่ข้านก่อนสิเป็นก่อนสิชำนาญก็ได้แล้วแค่แต่ก็มีบางคนนอกอันนี้ก็คือกันแล้วค่อยเฮ็ดไปปลูกต้นข้าวปลูกต้นข้าวปลูกปั๊บจะเกี่ยวปั๊บมันก็บ่ได้แล้วเนาะเพราะเหตุการณ์ในเวลามันก็บ่เป็นมากเป็นผลแต่ขอให้ขยันรักษาน้ำใส่ปุ๋ยถึงการในเวลามันก็ออกผลออกมาเอาก็ได้เก็บได้เกี่ยวปลูกมะม่วงมะม่วงก็คือกันขยันใส่ปุ๋ยรดน้ำมันดีปีนึงเดือนมันก็ออกมาออกผลเอาก็ได้เก็บได้เกี่ยวคือกันแต่อย่าให้ค่าคันค่าแล้วบ่ได้กินเด้บ่เอาไว้ก็โอ้ยยาท่วมน้อยน่ะโมดน้ำมันก็ตายเท่านั้นเนาะเพราะฉะนั้นขีดปุ๋ยมันก็บ่งามขยันใส่ปุ๋ยรดน้ำมันดีเอาก็เห็นปากเห็นผลอันนี้เหมือนกันแล้วค่อยๆเฮ็ดไปเป็นสำนาญนางตาที่มาได้ที่อยากเห็นมากเห็นผลมันก็บ่เป็นอันอยากได้ก็บ่เป็นบ่อยากก็บ่เป็นการผู้ใดเฮ็ดได้ถ้ามา3ข้อนี้ฟังไว้ได้คิดได้ใจแล้วครอบครัวก็สิบ่เดือดร้อนบ้านเมืองก็สิบ่วุ่นวายประเทศชาติก็สิบ่วุ่นวายโลกก็สิบ่เดือดร้อนทุกเมื่อนี้มันขาดธรรมะ3ข้อนี้ครอบครัวจึงเดือดร้อนบางคนมีเมียน้อยบางคนมีผัวน้อยว่ามันขาดศีลขาดธรรมอันนี้แม่ก็เลยต้องบอกบางคนมีหอด2คนเมียน้อยเป็นอันนั้นรักษาภาพปั๊บงานหันหลังอันเนี้ยพูดไปบอกอยู่นั่นคือญาติเมียเขาคุณจับนั่งเป็นบ่าอันพวกนี้เหมือนกันอันผู้บ่าวเขามาหาเลยหลายที่จัดพ่อผัวลูกไอ้เพื่อนอยู่ไกลๆผัวเพื่อนผู้ใดเขามาหาหมู่เนี่ยหมู่ว่าจะใส่มันตัวกันตัวแล้วผิดศีลตัวกับผิดเลยเป้ากับผิดเลยสาวกับผิดเลยมิแต่เนี่ยผิดหมดเอาไปบ้านนั้นในกระเป๋าขายคนอื่นเอาไปใส่เนี่ยเจ้าของลูกเจ้าของไม่ได้ใส่ซ้ำว่าเจ้าของกันเลยว่าไปด้านนอกมาเอาไปด้านนอกตรงนั้นมาเอาเป็นไอ้พวกนั้นไปใส่กับมีดเลยบ้างว่าคิดเบิ่งไปเจ้าของไปงานนอนกับไม่ได้นอนนั่นไม่เนี่ยอยู่ประเทศนอกตรงนั้นมาให้มันเอาไปจ้างปืนมานอนน้ำกับมีดก็เลยว่าพัดภาคจากการโรงงานมันขาดชีขาดดำในบริโภคอันนี้ฝากไว้อันผู้ใดที่นำมา3ข้อนี้ฟังไว้ได้คิดได้ใจแล้วครอบครัวก็จะไม่เดือดร้อนบ้านเมืองก็จะไม่วุ่นวายประเทศชาติก็จะไม่มีเสื้อเหลืองเสื้อแดงพวกก็จะไม่เดือดร้อนเพราะฉะนั้นฝากไว้ทุกคนทำมา3ข้อนี้เฮ็ดไปได้ก็ดีครอบครัวก็จะเจริญอยู่เย็นเป็นสุขบ้านเมืองก็จะเจริญอยู่เย็นเป็นสุขไม่มีขโมยให้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันอันนี้เด้อวันนี้ถามประการที่2เรื่องตามมาดุดงอันนี้จบไปแล้วเนาะประการที่2เรื่องตามมาดุดงบัดทางดุดงไม่เห็นอย่างบางคนสิถามเลยจุดประสงค์ของหลวงตาประการที่2ก็คือมาเพื่อละความโลภความโกรธความหลงอันนี้ก็จะออกจากบ้านมาแต่งตัวจังซี่ละไปกราบพระพุทธรูปพ่อดอกพระพุทธรูปกราบตั้งนะโม3 หนกับ
กล่าวคำสมทานในทิฏฐานุโยควัตรมีอยู่6 ข้อมีอย่างแนวข้อ 1รองเท้าไม่ใส่ข้อที่ 2ปัจจัยไม่รับข้อที่ 3ยาผ้านั่งไม่นั่งข้อที่ 4สันอาสนะเดียวข้อที่ 5นอนไม่มีกฎไม่มีมุ้งข้อที่ 6ครองไตรจีวรอันนี้มีอยู่6 ข้อถ้าข้าพเจ้ารักษาสัจจะอันนี้ไม่ได้ขอให้มีอันเป็นไป1เป็นอย่างขอให้รถชนอัญญาตามถนน2ขันเขาว่าให้ผู้เขาไปในป่าในดงให้เสือกัดให้เสือกินซะ3ขอให้หมากัดหมาจิ้งจอกหรือหมาบ้านกระเลือกเทะให้มารักษาผู้ใด4ขอให้งูกัดผู้จงอางกัดให้มาแล้วซะข้อที่ 5ให้ตะขาบกัดให้รักษาผู้ใดอธิษฐานไปแล้วเขาก็รักษาไว้อันไม่ได้คันก็ได้คำมาอย่างเปล่าบกบุญกุศลมันก็บ่เกิดเพียงเฮาก็เลยรักษาไว้ไม่ได้เป็นอย่างที่มันใส่รองเท้าข้อที่ 1เพราะว่าหลวงตาคิดว่าเกิดมาบ่ได้แบบรองเท้าว่านำแม่นบ่แล้วบ่มาทำเป่าแค่ผ่าหม้อก่อนผู้ใดต้องผ่ามาเกิดมาถามมนุษย์นี่มันตอบมาต้องผ่าหม้อก่อนแค่ผ่าหม้อไม่ถึงยิ่งไม่ใช่ด้วยกันมากตัวเป่าไปก็ไปตัวเป่าไปแม่นบอกแม่เรามาบอกว่ามีไปแจกมาเพราะฉะนั้นแล้วลูกตาก็เอาโบถือพระพุทธเจ้าสมัยข้าพุทธกาลข้าพุทธกาลพันธุ์บ้านโพดสัตว์อยู่ในโลกมีร้อยกว่าบาทเนาะแม่บอกว่าแม่ร้อยเท่าแต่เด็กแม่บอกผู้ใดไปกราบร้อยเท่าแก่พระพุทธเจ้าว่ามีร้อยพระบาทไปกราบเป็นบอกถ้ากรรมฐานเป่าแม่บอกลูกตาคิดว่าดิฉันก็เลยว่าโมใส่คราวนี้เราก็ผิดทุกคราวนี้น้องเราก็ผิดทุกไอ้น้องจะมาผิดทุกขายน้องเราซื้อใหม่ๆราคาไม่แพงกันว่าให้ไปถอดไปฝุ่นมูกับญาติมูเอาบัดออกไปญาติมูสมออกเห็นบอกบางคนเสียงไม่กันนิดหนึ่งญาติมูเอาไปทั้งอื่นว่าออกฝุ่นมูนี่ก็เรียกว่าพอให้มันผิดทุกนะไปตัวเป่ามาตัวเป่าสินะผู้ยากผู้ใดเอาอันนี้พวกเป็นทุกย้อนมดหลงสมมติเป็นสมมติมาล้องเราเตะล้องเราหนาวล้องเราสอดล้องเราเหนียวมีมัดสารพัดล้องเราหลายถ้าเราไปหลงสมมติเราก็ไม่เป็นวิมุตติสักทีผู้เป็นวิมุตติก็กระบวนการผู้คนสักทีหลงแต่สมมติอยู่เรื่อยอยู่กับสมมติให้มันเหนือสมมติอยู่กับโลกให้มันเหนือโลกอยู่กับกิเลสให้มันเหนือกิเลสอยู่กับธรรมให้มันเหนือธรรมยังไปเป็นธาตุของมันทุกเมื่อเห็นคนเฮามันเป็นธาตุของกิเลสเป็นธาตุของโลกแม่นบ่หลวงพ่อจะไปลงมันประการที่ 2เป็นอย่างต้องมารับปัจจัยหลวงตาว่ากระดาษนะกระดาษเขาว่าสมมติว่าเป็นเงินแห้งอยากได้ผู้ละคนก็ได้รับได้นอนกินล้นคนไว้ไปกินยาก็ได้นอนตั้งแต่ที 1 ที 2หรือว่าก็ได้รับได้นอนที่รถน้ำกระดาษหลงกันอยู่ว่าพิทุกยอดก็มีผู้ละคนขับรถค้าขายก็ได้รับได้นอนอันนี้ก็วุ่นวายกันมันสังเกตว่าแล้วไปสูงเดี๋ยวมากในหมู่บ้านเราวันสิคือกันกับแม่เมาที่ออกจากนู่นอันวุ่นวายนั้นของสมมุติเด็กหลวงตาคิดเพิ่มไอ้หลวงตาคิดไปขึ้นไปภูเขายอดเขาเดี๋ยวมากในหมู่บ้านเราบ้านที่ภูเขาเนาะคือกันกับแม่เมาที่ออกจากนู่นย้ำฝนตกไหมวุ่นวายนี่รถโอ้ยอันนี้เขาเล่าเรื่องสมมุติเขาอยู่สักสี่นะ
แต่กับพวกพ่อคนดอกเอาคนนอกมาจากจังซี่เนาะเกิดมาแล้วมันเรียนว่าตายเกิดนั้นวัฏฏะสงสารอันนี้เพราะมันไม่มีปัญญามันเป็นอวิชชาวิชาตัวโง่ก็เลยเป็นหลงวุ่นวายบอกให้แต่ว่าน้ำตาเลยว่าเอาขันเอามากกับเป็นทุกข์ในมากหลายกับเป็นทุกข์ในน้อยมากกันเลยผู้บางคนบริโนอนนี่มันบริโนอนในประเทศไทยอยู่ประเทศนอกกันนี่เลยว่านั่นหลายอยู่ก็ได้ไปตั้งบริษัทเป็นมากเห็นบอกหาคนง่ายมากโอ้ยลูกน้องทำงานพอดีกับเป็นทุกข์อยู่นอนไม่รับเห็นบอกยังเจ็บมันหลงมันจมเด็ดสั่นเห็นบอกให้เขาเอารถไถมาซื้อรถไม้คนอื่นขับให้เขาไม่ได้ขับเองมันหลายคันขับไม่ได้เนาะคนเดียวขับรถ10 คันได้บ่สมมติมีรถแมคโครหรือรถดับ10 คันเสียเจ้าที่มาขับเปิดบ่ญาติแต่เขาเองผสมเพื่อนเดือดเลยบ่ถ้าเดือดแต่เขาดีเขาไปนอนสูบยาเสยอยู่กับนี่บางคนเนาะญาติเต็มมันหลอกของมันเอาก็เป็นทุกข์นอนก็รับอีกขึ้นทอดเพราะฉะนั้นน้องตาพวกเอาซะก็สบายไม่ได้รับเป็นนอนมันเป็นทุกข์ย้อนว่าหลงอากันหลงหรือว่าเอามาแล้วหรือน้องตาไปไหว้ฟังไปฝากธนาคารเอาไปตรวจสอบอีกเอามาเป็นแสนหลายเท่เอาเป็นคนรับชัดอีกซื้อรถบ้านก็ไม่ไว้ครับไปกันทุกมีโจมตีมากครับวันนี้ภายหน้าอะไรก็เป็นทุกเมื่อก่อนไม่ได้เหนียวน้องตาน้องเฝ้าก็ย่างเขามาเชือดข้ออันนี้ก็ญาติตายก็เลยว่าเป็นทุกข์อีกเมื่อเอาซะแล้วจะเสียแล้วประการที่3ยาปานะไม่นั่งอย่างคือพอขี่รถมาทุดงแล้วแต่มาทานทุดงเพราะว่ามันไม่ขี่รถแล้วมาเดินมาเพื่อละความโลภความโกรธความหลงยึดมั่นถือมั่นนี่แหละความโมหะนี่แหละความหลงมันจะขู่อยู่ด้วยที่จริงแล้วมันไม่ใช่มันเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเขามาหลงว่าเป็นอัตตาตัวตนก็เลยว่าเป็นทุกข์อันนี้มันหลงมาแปลละยามตีแตกตีห้องเขาก็คิดว่ามันก็แม่ของเขาจักหน่อยเขาก็ไปเผาไฟที่เห็นว่ากับการดินน้ำไฟลมอันนี้กลับขึ้นไปที่เก่าอันนี้มาจากใส่พ่อแม่เป็นคนให้ดินกับน้ำนี่น้ำก็คือแม่โม่ก็คือพ่อน้ำก็คือแม่โม่ก็คือพ่อดินมาผสมกันเป็นตัวเป็นจุดขึ้นมาลมกับไฟมันก็มาทีหลังเป็นธาตุอาศัยลมกับไฟพอตายไปแล้วลมกับไฟก็หายไปก่อนที่ลมหายใจแล้วคนก็ตายหายใจก็ได้ตายเลยมันไม่มีประโยชน์อย่างนี้ธาตุไฟก็ออกธาตุลมก็ออกหมดเลยมีแต่ธาตุดินกับธาตุน้ำเอาไปเผาไฟทิ้งแล้วก็กลับกลายเป็นดินเป็นน้ำเป็นเหมือนเดิมอย่าไปคิดอย่างอื่นผู้มีปัญญาแล้วมันจะไม่ยึดมั่นถือมั่นฝากไว้เด้อยากตีแตกกันยากเลยแม่บอกเห็นมันตีแตกใช้มาสเตอร์คอออกมือแม่บอกอันนี้ประการที่4สันอาสนะเดียวคือสันแค่เดียวมันต่างย้ำไม่ว่าสันหลายค่ะคือมันสันแค่เดียวยิ้มแล้วก็เศร้าไอ้พวกยิ้มกับพวกเศร้าทุกวันท้องกินกับยิ้มสักคนก็ญาติโยมถึงสีสัน3 มื้อกับนี่เนาะ2 มื้อกับนี่แล้วแต่แล้วตามที่ว่า3 มื้อผลออกมาก็เท่ากันมื้อเดียวก็เท่ากันเป็นอย่างจะว่าเท่ากันอยู่ได้วันเดียวเหมือนกันคือเศร้ามากก็อยากสันเก่าอนุตาสันที่เดียวสันมื้อเดียวที่มากก็อยากคือกันย่อมสัน3 มื้อ3 คราก็ที่มากก็อยากสันกันมันใกล้สันกันแต่ว่ามันเสียเงินแล้วก็เสียเวลาทำกับข้าวด้วยอันนี้เดิมไม่หมดลงแล้วตายิ้มแล้วก็เร็วเที่ยวเดียวกันเร็วเพราะเด็กมีเวลาไปเห็นกับเขาอีกอันนี้ผลออกมาเท่ากันฉะนั้นเราต้องตาเลยว่าเอาเมื่อเดียวก็อยู่ได้แล้วอันนี้
เศร้าสันชาต่อพีนสันนโมตัวแรกก็เลือกสันข้อที่ห้านอนไม่มีกฎไม่มีมุ้งเป็นอย่างก็ไม่ใส่มุ้งไม่ใส่กฎก็ไม่ใส่เต้นอันเอาไปหลายก็ไม่กระนับสั้นนี่ก็ยังนับไม่แห้งเลยเปลี่ยนสีฟันก็ยังหักครึ่งเอามาหลายกันนะโว้ยจะเอาให้เบิกละเปลี่ยนสีฟันเนี่ยตัดครึ่งนึงโอ้ยตาจะมันเบิกมันตาจะมันเบิกเอาของจริงเลยเห็นบอกใจว่าเห็นแล้วแล้วเราเต็มที่บ้านของเราแต่ขันเอาเต็มนี่เอามากไม่ตีมันกันหนักแม่บอกเขาว่าเอาซ้ำนี่บ้านหนากันหนักกระดาษแผ่นนี่ก็ยังหนักอยู่เรียกว่าเอาเครื่องนึงกระเพาะแล้วขันไปที่ตรงนี้ไปหักเอาเครื่องเดียวไอ้สิ่งนั้นเงินนะนอนตรงนี้กดมันมีงูนั่นนะเอาไปก็ได้เป็นอย่างวิญญาณยุกกัดบอกบางคนสีดำเลยปัจจุบันก็กัดคือกันนอนไม่หมู่ไปเลยเป็นใครมาเรื่อยๆกันหลายเนาะตั้งแต่ปามากันหลายปีละ60 ปี7 ปีเท่าไหร่ละปีที่8ก็มาเลยนะตั้งแต่ว่าเคยเป็นใครมาเรื่อยๆบอกว่าเคยเป็นใครมาเรื่อยๆแต่ว่าถามว่ายุ่งกัดกับการคือกันแล้วตามที่ว่ามันมีหน้าที่กัดกับปล่อยมันกัดไปเขามีหน้าที่นอนเขาก็นอนไปมีหน้าที่ปฏิบัติกับปฏิบัติไปต่างคนต่างรับผิดชอบหน้าที่ของใครของมันบอกมันอย่างนี้มันมีหน้าที่กินมันก็กินไปโลดอย่างนี้นะเมื่อเรานั่งสมาธิภาวนานั่งใช่ครับทำบริกรรมพุทโธพุทโธมันมาจับปั๊บแท้เขาหลดเลยยังไงจับนี่ก็แท้เขานี่แท้เขาหัวเขากินมันกัดไปมันมีหน้าที่กัดมันก็กัดไปมันกินอีแล้วมันก็ยัดเป้งออกไปเลยเขามีหน้าที่ปฏิบัติก็มันไปเลยรู้แล้วก็วางแม่มาโยมอันนั้นไปยึดมันที่มันอยู่มันก็บริบูรณ์เทียมอะไรปล่อยวางไปรู้แล้วก็ละรู้แล้วก็วางอะไรมาเพื่อละความโลภความโกรธความหลงเลยหลงยึดมันถือมันเนี่ยมาเพื่อละตัวนี้อันนี้เข้าใจแล้วเนาะอันนี้ต้องตามว่าคิดว่าไปก็คือการกำหนดไปนี่แต่ปีกับหาไปหาสิ่งมักไม่ต้นนั่นต้นนี้ที่เราวัดแต่กับปอยหากินต้นไม้อันไม่เศร้าแต่มาหากินน้ำยาน้ำโยมนี่นะไม่เศร้าแต่หวังว่าทุกคนที่มาในวันนี้ที่ว่าคงจะมารวมกันบรรพุนเซนบาอยู่ที่ตรงนี้ทุกท่านทุกคนเด้อน้ำตาสินับไปเรื่องนี้นะผู้ใดบ่มากไม่ได้กันน้ำตาสิเบิ่งหน้าอยู่ชื่อว่าอยู่แล้วมากันทุกคนพรุ่งนี้เช้า6 โมงเด้ออันนี้ข้อที่6กองไตรจีวรอันนี้นี่เป็นภาษาข้าภาจีวรภาสบงภาษาสายพระโคตรเอวแล้วก็เข็มเนาะผ้าคลุมน้ำเข็มแล้วก็ยังอีกผ้า5 เหล็ก 3เนาะที่คนอะไรบริการ8หรือแบบนี้ก็ได้มีคนเข็มเย็บผ้าของน้ำเย็บของน้ำมันมีอยู่3 อย่างเหล็ก 3มันผ้า5บริการ8เท่านั้นเกิดมาเพื่อนี่ผ้าใส่พกตักก็อยู่นี่พกบาทก็อยู่นี่เส้นหนาก็อยู่นี่เส้นบาทก็อยู่นี่เส้นโตก็อยู่นี่เส้นตีก็อยู่นี่พระตีมากก็เส้นอันนี้ข้อหัวโยกก็เป็นอันนี้ปอกอันนี้ประโยชน์เป็นอันนี้ประสงค์ผ่านอันนี้เด้อผู้ใดเนี่ยก็ยังใกล้เลยว่าน้ำตาหัวไอ
บางคนซื้อผ้าใหม่มาเปลี่ยนต้องตัดโมเปลี่ยนให้เพราะว่ามันบ่ได้เรื่องการในเวลาของมันขาดจะคอยเปลี่ยนปัจจัยบ่รับเนาะบางคนสิคือการขับแก้หลวงตาจบไปแล้วเนาะ6ประการที่เว้ามานี่เนาะก็เลยย้อนมาบอกว่าเรื่องปัจจัยนี่ล่ะจะฝากญาติฝากโยมมื้อเช้าคันเป็นไปได้ก็บ่อยากให้เอามาใช้บ่อยากให้เอามาใช้บาตรบ่อยากให้มาถวายว่าหลวงตาอธิษฐานไว้แล้วว่าถ้าข้าพเจ้าตั้งใจรับปัจจัยโดยตรงขอให้เรียนเป็นไป1ขอให้ฟ้าผ่า2ขอให้ธรณีสู่ดวงวิธีอย่าให้มันเกิดเพราะฉะนั้นแล้วพรุ่งนี้คิดว่าทุกคนจะเข้าใจแต่บางคนเอามาแค่หรือมาใส่บาตรจังซี่นะใส่ในหนออาหารใส่ถุงยางมาแล้วถึงจะเข้าไปในบาตรหรือว่ามันสิเป็นบาปเป็นกรรมถ้าผู้ให้ได้รับอย่าเฮ็ดเด้ออื่นเด้อมันตามฝากไว้เด้อบางคนเอาแบงค์10เนี่ยเหรียญ10เอาใส่ในถุงมันมีแบงค์20ก็มีแต่ในถุงอาหารก็ยัดเข้าไปนะหลวงตาก็สงสารตัวเองก็สงสารญาติโยมด้วยถ้ารักษาสัจจะไม่ได้บุญกุศลมันก็ไม่เกิดขึ้นถ้าหลวงตารักษาสัจจะได้จากที่หลวงตาอธิษฐานสมณานผู้กรมวัดนี้หลวงตาคิดว่าบุญบารมีที่มันจะเกิดขึ้นถ้ามาแจกญาติแจกโยมคุณเล็กละน้อยหรือทานบารมีศีลบารมีเนคขมบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมี10ประการนี้หลวงตาคิดว่าไม่มากก็น้อยต้องเกิดขึ้นแน่นอนคือทำไปแล้วจิตใจไม่เศร้าหมองจิตใจเกิดปีเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสคิดว่ามันเป็นบุญเป็นกุศลได้เอามาแจกญาติแจกโยมคนละเล็กละน้อยเพราะฉะนั้นแล้วบุญกุศลอันใดที่มันเกิดขึ้นในการประพฤติในการปฏิบัติของหลวงตานี้ขอให้ญาติโยมจงมีส่วนร่วมในบุญกุศลอันนี้หากว่านั่นมีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัยขอให้บุญกุศลอันนี้จงทำลายสิ่งเหล่านั้นให้พวกเราเบาบางลงให้ทุกข์หายโศกหายโรคหายไปนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในหน้าที่การงานยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยเถิดครับเดี๋ยวกายเย็นพร้อมกันนะครับ